The heritage management is very important because it's important to balance the old with the new. I think everyone that visit a city where everything is just new is not as charming if you have a combination of different things. But at the same time, if you want to keep the old, it is also important that you modernize the old part. In order to keep a lot of the old buildings, you need to isolate it, you need to find a way you actually restore it and make sure that it is sustainable. And you can see the story if you modernize the old and combine it with the new. Then you can better keep it. That means that you maintain the historical aspects and you also look into the future. สถาปัตยกรรมแบบตะวันตกนะครับเริ่มเข้ามาเมืองไทยในสมัยรัชกาลที่ 4เพราะในเวลานั้นเนี่ยภายหลังการทำสนธิสัญญาบาริงเราก็มีการทำการค้าติดต่อกับชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาติยุโรปเนี่ยมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันก็มีมิชชันนารีที่เข้ามาเผยแพร่ศาสนานะครับตัวสถาปัตยกรรมที่เข้ามาในช่วงต้นเนี่ยยังจำกัดอยู่ในวงแคบอย่างเช่นในบ้านของบุคคลชั้นสูงโดยในช่วงต้นเนี่ยเป็นการรับเอาเฉพาะองค์ประกอบหรือวัสดุมาใช้อันนี้สถาปัตยกรรมตะวันตกเนี่ยก็ได้เริ่มรับความนิยมเนี่ยมาเป็นลำดับโดยที่มาเริ่มต้นอย่างชัดเจนจริงๆเนี่ยก็คือในสมัยรัชกาลที่ 5โดยมีการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังตึกราชการรวมไปถึงตึกเอกชนหลายแห่งก็มีการก่อสร้างตามสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกมากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้แหละครับมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ที่ชัดเจนจนกรุงเทพหรือบางกอกในเวลานั้นเนี่ยก็มีภาพลักษณ์ของเมืองที่ใกล้เคียงกับเมืองที่เจริญในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์กระแสสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกเนี่ยก็ยังนิยมต่อเนื่องไปตลอดช่วงรัชกาลที่ 6นะครับแต่ก็มีการปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับสภาพแวดล้อมหรือสภาวะอากาศของเมืองไทยมากยิ่งขึ้นซึ่งอาคารพิพิธภัณฑ์รัชกาลที่ 7บ้าน1899ล้วนเป็นงานสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกที่มีคุณค่าทั้งสิ้นประวัติของบ้านนี้จริงๆแล้วคือเรือนหอของเจ้าพระยาธรรมสมนตรีกับท่านผู้หญิงครับเป็นคุณทวดแต่งงานมีลูกอันนี้ก็จะเป็นบ้านศูนย์กลางที่ทุกคนก็มาเจอกันเวลามีการจัดงานรวมญาติก็คือหมายถึงเทพหัสดินบ้านอื่นๆก็มารวมอยู่ที่บ้านนี้ประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วเราเริ่มเกิดแนวคิดว่าคุณทวดที่เป็นเจ้าของบ้านนี้เดิมเนี่ยอยากจะพัฒนาการศึกษาประเทศไทยให้เท่าเทียมต่างประเทศแทนที่จะปล่อยไว้แล้วเราก็อยู่กันเองเราคิดใหม่ครับว่าเมืองไทยแห่งอนาคตมันต้องมีพื้นที่สาธารณะมากขึ้นเราจะเปลี่ยนพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่เรียนรู้ได้อย่างไรทำยังไงให้จุดนี้เป็นเรื่องของการพัฒนาเรื่องศิลปะชั้นล่างนะคะตอนนี้เป็นโถงแสดงนิทรรศการนะคะแล้วก็พอขึ้นมาที่ชั้น2นะคะก็จะมีเป็น Artist Residence มี Artist ที่ส่งเสนองานเข้ามาแล้วก็ทางคิวเรเตอร์ก็จะเลือกเชิญเข้ามาอยู่ที่นี่ประมาณ 2-3 เดือนทำงานศิลปะที่เขาจะต้องไปศึกษาพื้นที่รอบๆนะคะแล้วก็คิดขึ้นมาว่าจะแสดงงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพื่อสื่อสารถึงชีวิตรอบๆที่เขามาอยู่ที่นี่นะแล้วก็เข้ามามีห้องประชุมแล้วก็ห้องทำงานองค์กรอิสระสามารถที่จะบอกใช้หรือว่าจะเช่าในราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีนาคาเฟ่ร้านกาแฟที่มีคอนเซ็ปต์ที่เกี่ยวกับเรื่อง sustainable อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะสังเกตดีๆว่าชุมชนนางเลิ้งตรงนี้เป็นชุมชนเก่าแก่มากสิ่งแรกที่เราทำก่อนก็คือจับมือชุมชนนางเลิ้งครับมาเปิดตลาดตรงนี้เลยจากชุมชนแล้วเนี่ยเราเริ่มเชิญคนข้างนอกตัวอย่างเช่นกลุ่มเกษตรอินทรีย์กลุ่มเกษตรยั่งยืนก็สามารถมาให้จัดพื้นที่แถวนี้ได้สิ่งที่เรามองว่าเราต้องเอาภูมิปัญญาจากตรงไหนก็ได้ในประเทศนี้มาทำให้สาธารณะคนไทยคนกรุงเทพที่สนใจเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดนั่นคือคีย์ที่เราต้องการทำพื้นที่ให้เป็นพื้นที่แบบนั้นครับการซ่อมหรือการดูแลรักษาอาคารเก่าทั้งหลายเนี่ยจะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นถ้าว่าซ่อมแล้วรักษาแล้วนำมาใช้ประโยชน์ให้สามารถตอบสนองโจทย์ยุคปัจจุบันได้
ตึกซึ่งมีอายุ100 กว่าปีหลังนี้นะครับผ่านการใช้งานมาหลายยุคหลายสมัย ตั้งแต่แรกสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 เริ่มที่นั้นก็เป็นห้างสรรพสินค้า ชื่อยอนแซมสันแอนด์ซันต่อมาก็เปลี่ยนเป็นห้างคนไทยชื่อห้างสุธาดีลกประมาณปี 2475 ห้างทั้งหลายล้มหายตายจากไปแล้วก็กลายเป็นสถานที่ทำการของหน่วยราชการคือกรมโยธาธิการจนกระทั่งประมาณปี 2541 นะครับกรมโยธาธิการเขาย้ายออกไปตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนฐานะมาเป็นอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้คือพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เปิดกว้างให้บริการกับพี่น้องประชาชนจัดแสดงสาระสำคัญด้วยกันสัก 2-3 สาระด้วยกันเรื่องที่1แน่นอนครับเป็นเรื่องของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดถึงเรื่องราวในรัชสมัยของพระองค์ท่านเรื่องที่2เราเล่าถึงเรื่องการเมืองการปกครองของประเทศไทยคนที่เข้ามาใช้ในสถานที่นี้นอกจากเรียนรู้เรื่องราวที่พี่รันจัดเสนอแล้วนะครับเรายังมีกิจกรรมทางสังคมชุมชนต่างๆบางทีก็มีการแสดงดนตรีมีกิจกรรมอวดภาพถ่ายมีกิจกรรมที่พี่น้องประชาชนสามารถเข้ามาใช้อาคารสถานที่แห่งนี้ซึ่งอายุ100 กว่าปีแล้วให้มีชีวิตชีวาไม่เป็นเพียงแค่ซากของอาคารเท่านั้นการนำเอาอาคารเก่ามาใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับมีเสน่ห์ลำพังตัวอาคารสถานที่ก็มีเรื่องราวที่เป็นภูมิหลังที่ชวนให้รู้อยู่แล้วยิ่งพอมาจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์เป็นกิจกรรมที่มีความหมายเชิงวัฒนธรรมขึ้นมาอย่างนี้ก็เหมาะสมกับภูมิหลังของสถานที่ผมว่าสิ่งเหล่านี้มีความหมายมีความสำคัญมากแล้วก็น่าจะเป็นกรณีศึกษาที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในหลายๆสถานที่ครับ